แล้วก็เริ่มการก่ออิฐบล็อกเลยนะครับก่อทีละชั้นทีละชั้นขึ้นไปนะครับสวัสดีครับพบกับผมช่างพ่อบ้าน DIY นะครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูวิธีการทำกำแพงรั้วอิฐบล็อกนะครับซึ่งเป็นวิธีการทำแบบบ้านๆนะครับง่ายๆนะโอเคเราไปชมกันเลยนะครับอันดับแรกเลยนะครับก็คือการดัดเหล็กปอกนะครับ10 เซนคูณ5 เซนนะครับหลังจากที่ดัดเหล็กปอกเสร็จก็เอาเหล็กปอกไปมัดกับตัวโครงเหล็กเสาเลยนะครับอันนี้คือการทำโครงเหล็กเสานะแล้วก็ถ้าใครที่จะทำโครงเหล็กคานด้วยก็สามารถทำลักษณะอย่างนี้ได้เลยนะครับก็กว้างคูณยาวเท่าไหร่ก็เอาแล้วแต่เราเลือกนะครับนี่นะครับอันนี้คือลักษณะของตัวโครงเหล็กเสานะครับก็จะเสร็จแล้วได้ประมาณนี้นะครับจากนั้นก็ขุดหลุมนะครับก่อนที่จะขุดหลุมเนี่ยก็ต้องไปขึงเชือกก่อนนะครับเพื่อจะได้หลุมแต่ละหลุมเป็นแนวเดียวกันนะครับก็ทำการวัดระยะว่าแต่ละหลุมเนี่ยห่างกันเท่าไหร่นะครับตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับ 2.5 เมตรก็ทำการขุดหลุมเลยนะครับขุดหลุมให้ลึกอยู่ที่30 ถึง 40 เซนนะครับความกว้างก็ 30 ถึง 40 เซนเหมือนกันนะครับถ้าใครอยากให้มันแข็งแรงกว่านี้ก็สามารถขุดลึกกว่านี้ใหญ่กว่านี้ได้นะครับอันดับต่อไปนะครับก็คือการเทคอนกรีตหลุมนะครับวิธีการเทคอนกรีตหลุมนะครับก็คือเอาโครงเหล็กเสาเนี่ยที่เราทำเสร็จแล้วมาวางที่หลุมเลยนะครับแล้วก็ผสมคอนกรีตแล้วก็เอาคอนกรีตเทใส่เข้าไปเลยนะครับแล้วก็เทหลุมต่อไปก็รอให้แห้งแล้วเราก็จะได้ลักษณะของหลุมเป็นแบบนี้นะครับโครงเหล็กเสาก็จะเป็นแนวแบบนี้นะครับต่อไปนะครับหลังจากที่เราเทหลุมเสาเสร็จแล้วก็เข้าแบบคานคอดินนะครับเราก็เอาโครงเหล็กคานที่เรามัดเสร็จเรียบร้อยนะครับมาวางครอบกับโครงเหล็กเสาเลยนะครับเสร็จแล้วก็เข้าแบบนะครับวิธีเข้าแบบก็ง่ายๆนะครับเอาไม้แบบมาประกบกันอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วก็หาไม้เนี่ยมาขวางตรงกลางนี้นะครับระหว่างไม้แบบ2 อันนี้นะครับตัวคานเนี่ยมันกว้างอยู่ที่15 เซนก็หาไม้ประมาณ15 เซนเนี่ยเอามาขวางไว้อย่างนี้แล้วก็เอาเหล็กตัวยูนะครับมาหนีบไม้แบบ2 อันนี้ให้มันอยู่กับที่นะครับไม่ให้มันล้มนะครับหลังจากที่เราเข้าแบบเสร็จก็ทำการเทคอนกรีตเลยนะครับเริ่มแรกก็เอาน้ำพรมไม้แบบก่อนนะครับไม้แบบจะได้ไม่ดูดน้ำจากคอนกรีตนะเสร็จปั๊บก็ทำการเทเลยครับเทคอนกรีตที่ผสมเสร็จนะเทให้เรียบร้อยนะครับหลังจากที่เทเสร็จแล้วก็เกลี่ยคอนกรีตจากนั้นนะครับก็สู่ขั้นตอนที่6นะครับก็คือการก่อบล็อกนะครับอันดับแรกก็คือต้องหาดิ่งก่อนนะครับหาดิ่งโดยเราจะเอาไม้เนี่ยไม้อะไรก็ได้นะครับมายึดกับตัวโครงเหล็กเสาแล้วก็เอาไม้มาค้ำยันนะครับค้ำยันด้านซ้ายด้านขวาเพื่อไม่ให้มันขยับนะครับมันจะได้ดิ่งนะก็จากนั้นก็ขึงเชือกนะครับขึงเชือกจากตรงนี้ไปตรงนู้นนะครับเพื่อเราจะได้ก่ออิฐบล็อกให้มันได้เป็นแนวตรงนะครับแล้วก็เริ่มการก่ออิฐบล็อกเลยนะครับก่อทีละชั้นทีละชั้นขึ้นไปนะครับที่สำคัญที่สุดก็คือหนวดกุ้งนะครับระหว่างอิฐบล็อกทุกๆ2 ก้อนเนี่ยให้ใส่หนวดกุ้งด้วยนะครับเดี๋ยวเวลาเทเสาเนี่ยหนวดกุ้งมันจะได้ยึดกับตัวเสาด้วยนะครับแล้วก็ก่อไปเรื่อยๆนะครับจนเสร็จนะครับแล้วก็จะได้อิฐบล็อกขึ้นมาแบบนี้แล้วลำดับต่อไปนะครับขั้นตอนที่7ก็คือการเทเสานะครับการเทเสาอันนี้ทำแบบบ้านๆนะครับก็เอาไม้แบบเนี่ยมาแนบไปที่ตัวเสานะครับเสร็จแล้วก็เอาลวดมัดกับไม้อันนึงแล้วก็เสียบลวดไปอีกด้านหนึ่งนะครับเสียบตรงกลางข้างล่างนะครับ2 จุดเสร็จแล้วก็อีกคนหนึ่งที่อยู่อีกด้านหนึ่งก็ดึงลวดออกมานะครับแล้วก็เอามัดกับตัวไม้เหมือนด้านโน้นนะเสร็จแล้วก็บีบให้แน่นนะครับบีบให้แน่นตรงด้านล่างด้านกลางส่วนด้านบนนะครับก็ทำการใช้ลวดมัดตรงๆเลยนะครับมัดเสร็จแล้วก็ทำการเทคอนกรีตเลยนะครับพรมน้ำนิดนึงก่อนนะพรมน้ำเสร็จแล้วก็เทคอนกรีตเข้าไปเลยนะครับเทเข้าไปเลยสำหรับตัวเสาประตูบ้านนะครับก็ทำการเข้าแบบนะครับเข้าแบบเสร็จแล้วก็
เทคอนกรีตเหมือนกันนะครับรอให้มันแห้งแล้วก็ทำการแกะแบบออกมาเราก็จะได้ตัวเสาประตูบ้านเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ จากนั้นนะครับข้อต่อไปก็คือการเข้าแบบคานบนนะครับ วิธีเข้าแบบคานบนก็เอาตัวโครงเหล็กคานเนี่ยก็เอามาพาดไว้บนหัวเสานะครับ เสร็จแล้วก็มัดกับตัวโครงเหล็กเสาข้างบนนี้นะครับ แล้วก็ทำการเข้าแบบนะครับ วิธีเข้าแบบก็คือเอาตะปูเนี่ยตอกตรงกลางของไม้แบบหรือว่าตามระยะความหนาที่เราต้องการนะครับ แล้วก็เอาขึ้นไปพาดเข้าไปข้างบนนะครับ แล้วก็เอาเหล็กตัวยูเนี่ยหนีบไว้นะครับ ก็จะได้ลักษณะของบริเวณที่เราจะเทคานเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ จากนั้นก็ผสมคอนกรีตนะครับ แล้วก็เทลงไปเลยนะครับ เทเข้าไปให้เต็ม แล้วก็รอให้มันแห้งนะครับ พอมันแห้งมันก็แก่แบบออกก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ แล้วก็เราก็ทำการจับเสียมแล้วก็ฉาบให้เรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้กำแพงบ้านเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับโอเคครับก็คลิปนี้ก็เป็นวิธีการก่อกำแพงรั้วบ้านด้วยอิฐบล็อกนะครับวิธีการทำก็ประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นวิธีการทำแบบบ้านๆนะถ้าใครอยากได้แข็งแรงกว่านี้ก็ทำให้หลุมลึกกว่านี้ใหญ่กว่านี้นะครับโครงเหล็กก็ให้แข็งแรงกว่านี้ก็ได้นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ